นี้วันที่ 12 มิถุนายนนะครับคอการเมืองแล้วก็บรรดาแฟนคลับของพรรคก้าวไกลก็คงจะต้องลุ้นกันในวันนี้นะครับสำหรับการพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้จะมีการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งท่านประชุมกันทุกวันพุธวันนี้ก็คงจะมีการพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลว่าตกลงวันนี้จะเอายังไงนะครับจะออกแนวทางไหนนะครับระหว่างเรื่องของการรับดูว่าที่ผ่านมาพยานหลักฐานเพียงพอทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายพอที่จะนัดวันเพื่อฟังคำตัดสินได้ไหมวันนี้ยังไม่ตัดสินนะวันนี้ยังไม่ตัดสินวันนี้จะนัดว่าจะฟังเมื่อไหร่ใช่หรือศาลเห็นว่าพยานหลักฐานข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายยังไม่เพียงพออาจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะหรือให้คู่ความนะครับมาเบิกพยานเอกสารหรือพยานบุคคลเพื่อไต่สวนเพิ่มเติมจะสองแนวนี้ฮะวันนี้ถ้าเกิดพยานหลักฐานข้อมูลเพียงพอแล้วนัดวันต่อไปเลยไม่ทราบวันไหนวันนั้นจะต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งสุดท้ายว่าชะตากรรมของพรรคก้าวไกลจะเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นอย่างไรฉะนั้นก็ติดตามดูนะครับคดีนี้เป็นคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับโดยนายทะเบียนพรรคการเมืองเป็นคนที่ยื่นคำร้องกรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลนะครับมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคนะครับผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งข้อเท็จจริงก็ปรากฏตามคำวินิจฉัย3รัฐธรรมนูญที่3/2567นะครับเมื่อวันที่31 มกราคม 2567อันนี้เป็นความต่อเนื่องมาจากวันนั้นท่านผู้ชมฮะวันนั้นนะครับซึ่งก็3รัฐธรรมนูญได้มีคำตัดสินในวันนั้นว่าการที่ผู้ถูกร้องทั้งสองนะครับก็คือนายพิธากับพรรคก้าวไกลเสนอให้มาตรา112ออกจากลักษณะความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงในราชอาณาจักรเป็นการกระทำเพื่อมุ่งหวังให้ความผิดตามมาตรา112เป็นความผิดที่ไม่มีความสำคัญและไม่มีความร้ายแรงนะครับในระดับเดียวกันกับความผิดในหมวดของความมั่นคงนะครับและไม่ให้ถือว่าเป็นความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศอีกต่อไปมีเจตนามุ่งหมายที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์กับความเป็นชาติไทยออกจากกันซึ่งเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐอย่างมีนัยยะสำคัญนี่คือคำตัดสินของ3รัฐธรรมนูญเมื่อวันที่31 มกราคมและเมื่อศาลตัดสินออกมาแบบนี้แล้วกกต.ไม่มีทางอื่นจะไปฮะนอกจากต้องยื่นยุบพรรคก้าวไกลก็นำมาซึ่งการพิจารณายื่นยุบพรรคก้าวไกลแล้วก็ศาลก็ได้ขยายเวลาให้ฝ่ายผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา3 ครั้งนะครับนี่ครับท่านผู้ชมฮะฉะนั้นวันนี้ติดตามกันและเมื่อวันก่อนศาลก็ได้มีคำวินิจฉัยคำแนะนำว่าไม่อยากจะให้แสดงความเห็นนะครับเกี่ยวกับคดีนี้เพราะเดี๋ยวจะเป็นการกดดันต่อศาลนะครับแต่ว่าเมื่อวันที่9 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับนายพิธาพรรคก้าวไกลก็ได้มีการแถลงถึงแนวทางการสู้คดีนี้อย่างเต็มที่แม้ว่าศาลจะบอกแล้วว่าอย่าแสดงความเห็นครับเกี่ยวกับคดีนี้ให้รอฟังวันนี้นะฮะแต่9 มิถุนายนเป็นยังไงฮะทางด้านของพรรคก้าวไกลโดยนายพิธาก็ออกมานะครับแถลงข่าวใหญ่โตนะครับบอกว่าเป็นการต่อสู้คดียุบพรรคใน3รัฐธรรมนูญนะครับนี่9 ข้อต่อสู้คดียุบพรรคข้อที่1ท่านผู้ชมฮะข้อที่1เริ่มจั่วหัวเลยนะฮะศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจวินิจฉัยพิจารณาคดีนี้ข้อ1ก็บอกเลยนะบอกศาลไม่มีอำนาจเลยใช่ฮะคือศาลไม่มีสิทธิ์ศาลไม่มีสิทธิ์จะมาทำเรื่องนี้นะ2กระบวนการยื่นคำร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่กกต.ยื่นมาแบบนี้เนี่ยก็ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
3. คำวินิจฉัยคดี 3/67 หรือคดีวันที่ 31 มกราคม 2567 วงเล็บคดีล้มล้างการปกครอง ไม่ผูกพันต่อการวินิจฉัยคดีนี้ไม่เกี่ยวกันนะฮะกกต.จะมาอ้างว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 31 มกราคมแล้วจำให้กกต.ต้องยื่นนะครับทางด้านคุณพิธาบอกว่าให้ไม่เกี่ยวกันคดี 31 ก็คดี 31 นะฮะ 4. การกระทำที่ถูกกล่าวหาไม่ล้มล้างไม่อาจเป็นปฏิปักษ์อันนี้เถียงนะฮะ 5. การกระทำตามคำวินิจฉัยของคดี 31 มกราคม 2567 ไม่เป็นมติของพรรคไม่ใช่เรื่องนิติบุคคลนะครับ 6. โทษยุบพรรคต้องเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีทางแก้ไขในระบอบประชาธิปไตย 7. ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคนี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับข้อ1ฮะเหมือนกับข้อ1บอกเลยนะครับ 3. รัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจไม่มีสิทธิ์จะมาทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็มาบอกนะ 3. รัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจจะมาตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคด้วย 8. จำนวนปีในการตัดสิทธิทางการเมืองต้องได้สัดส่วนกับความผิดกลัวนะฮะกลัวจะโดนตัดสิทธิทางการเมือง10 ปีหรือมากกว่านั้น 9. การพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับคณะกรรมการบริหารพรรคในช่วงที่ถูกกล่าวหานะฮะทั้ง9ข้อนี้ท่านผู้ชมฮะอันนี้มันไม่ใช่ข้อต่อสู้นะมันไม่ใช่เหตุผลมันไม่ใช่ชุดข้อมูลอะไรเลยนะครับคือมันเป็นการแบบอยู่ๆก็ออกมาเถียงออกมาบอกโดยไม่แสดงเหตุผลอะไรนะฮะเราก็ฟังวันนั้นลองฟังดิพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยจะมีแนวทางการต่อสู้นะฮะเพื่อบรรดาด้อมส้มหรือว่าแฟนคลับ3 นิ้วเนี่ยฟังแล้วจะได้ชื่นใจฟังแล้วจะได้มีหวังในวันนี้ไงใช่ไหมลองฟังพี่พิธาเขาสิปรากฏว่าพอเริ่มต้นมาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจพิจารณาเรื่องนี้นะฮะกกต.ไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องคือมันผ่านมาหมดแล้วไงใช่คือมันผ่านมาจนหมดแล้วอ่ะนะฮะแล้วก็มาบอกว่าไม่มีสิทธิ์จะมาตัดสิทธิ์ทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคนะฮะแล้วก็ถึงตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคนะครับจำนวนปีที่ตัดสิทธิ์ก็ต้องสอดคล้องกันกับสัดส่วนการทำความผิดด้วยอะไรต่างๆนานาคือฟังแล้วทั้ง9 ข้อเนี่ยมันไม่ใช่ข้อต่อสู้เลยนะฮะมันเป็นการเถียงแบบฟังแล้วไม่มีน้ำหนักอะไรส่งขึ้นไปเลยโอ้โหเนี่ยไม่สงสัยเลยว่าทำไมพรรคก้าวไกลเนี่ยจึงมาถึงวันนี้ท่านผู้ชมฮะฉะนั้นวันนี้ก็จับตาดูนะฮะใช่ครับว่าศาลท่านจะมีคำสั่งพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลนี้อย่างไรนะจะนัดวันตัดสินเลยหรือว่าจะเปิดไต่สวนต่อไปนะก็ลองดูนะฮะนี่นะวันนี้ความจริงแล้วเนี่ยวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจที่อยู่ในมือของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของก้าวไกลก็เป็นเรื่องหนึ่งที่วันนี้ศาลอาจจะมีการนัดหรือไม่นัดวันพิจารณาคดียุบก้าวไกลนะฮะ